ดัดแปลงจากนวนิยายศึกจักรพรรดิสวรรค์ของเทียนฉานถูโต้野火烧尽就陨落，绽放在诸天万域那一刻，苍乱坎坷，鸿沟断割，还有不甘怒吼着。天神垂眸的动彻，戏弄着冥途辗转又如何？弯道争锋，龙凤几何，同我无畏复活，燃烧着天地不朽的颜色，不惧生死的脉搏，向万族喊着灵魂的歌，傲视与苍穹。光是未灭的传说，万古乾坤的抉择，却世间抚琴相伴儿歌，他献为你我放肆过。ศึกจักรพรรดิสวรรค์ความเดิมตอนที่แล้วสิทธิ์ใหม่ที่ตราถึงระดับ 7จะใช้การจับฉลากเพื่อเลือกสิทธิ์เก่าในการท้าทายผู้ชนะจะได้รางวัลเป็นค่าวิญญาณ 5,000 หน่วยสมกับเป็นศิษย์5สำนักใหญ่เก่งมากจริงๆจิวโยข้าต้องการเปิดพลังเชื่อมโยงสายเลือดนั่นคือเพลิงอันใดแม้แต่พลังวิญญาณก็แผดเผาออกมาเถอะอินทรีลายทองทะเลเหนือมู่เฉินต้านอินทรีลายทองทะเลเหนือได้การทดสอบสิ้นสุดลงแล้วต่อไปข้าจะพาทุกคนเข้าสำนักเบยชางหลิงตอนที่ 33 บทสมัชชาเทพลั่วลานสำนักเปยชางหลิงมหาพันภพกว้างใหญ่ไพศาลมีเหล่าผู้กล้านับไม่ถ้วนเหมือนพวกเจ้าที่เดินทางไกลเพื่อมายังดินแดนเปยชางนั่นเพราะสำนักเปยชางหลิงเป็น1 ใน 5สำนักใหญ่ตั้งอยู่ที่นี่โอ้เป็นยอดเขาที่สูงเหลือเกินนั่นอันดับวิญญาณเทพขอแค่ระดับของเจ้าไปถึงระดับเทพก็ถ่ายทอดพลังลงสู่ป้ายค่าวิญญาณเพื่อช่วงชิงอันดับได้ผู้มีฝีมือ10 อันดับแรกจะมีชื่อบนยอดเขาแห่งนี้ส่วนอันดับที่เหลือจะดูได้จากป้ายค่าวิญญาณอันดับวิญญาณเทพแต่อันดับวิญญาณเทพไม่ได้ช่วงชิงมาง่ายได้ทำไมล่ะหากเจ้าคิดว่าคนติดอันดับพวกนี้มีพลังอยู่ในระดับเทพก็ไร้เดียงสาเกินไปในบรรดาคนพวกนี้อาศัยช่องโหว่ของกติกาชิงอันดับด้วยการอาศัยจังหวะตอนเป็นระดับผนวกสวรรค์ถือครองอันดับความสามารถที่แท้จริงของพวกเขาคงถึงระดับผนวกสวรรค์ไปนานแล้วยึดครองอันดับเทพไว้เช่นนี้เพราะมีข้อดีอะไร10 อันดับแรกอันดับเทพขอแค่อยู่ในอันดับจะได้รับค่าวิญญาณต่างกันตามอันดับของตัวเองในทุกวันการได้โดยไม่ลงมือจะมีใครบ้างไม่หวั่นไหวแต่คนพวกนี้ทำได้แค่อวดเก่งอยู่ที่นี่หากเข้าสู่อันดับฟ้าแม้แต่ 1,000 อันดับแรกก็คงเข้าไม่ได้อ๋อยอดเขานี้สูงกว่ายอดเขาเมื่อครู่อีกนี่ก็คืออันดับฟ้าอันดับฟ้าหมายถึงอันดับฟ้าเป็นตัวแทนความสามารถสูงสุดของศิษย์สำนักเปยชางหลิงได้เข้าสู่ระดับ3เวหาจึงจะมีสิทธิ์เข้าสู่อันดับ10 อันดับแรกอันดับฟ้าโดดเด่นที่สุดของสำนักเปยชางหลิงอันดับฟ้าอันดับ10โจฟานอันดับฟ้าอันดับฟ้าอันดับ8หวังโจอันดับฟ้าอันดับ2ดีเสียนทงอันดับฟ้าอันดับ1เซินชางเซิงอันดับฟ้าอันดับที่1เซินชางเซิงเซินชางเซิงหรือได้เป็นอันดับ1ในที่มีคนเก่งเช่นนี้เขาต้องเก่งมากแค่ไหนต้องมีสักวันที่ข้าจะแซงหน้าเขาและขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดเอาละควรพาพวกเจ้าไปที่พักแล้วจริงสินี่คือตำหนักค่าวิญญาณสามารถใช้ค่าวิญญาณแลกของต่างๆได้พวกเจ้าใช้ป้ายค่าวิญญาณตรวจดูของด้านในได้หากถูกใจของสิ่งใดค่อยมาแลกจากที่นี่ไม่รู้จะมีแก่นโลหิตมังกรทะเลเหนือไหมอีกเดี๋ยวข้าก็ต้องสำรวจดูหน่อย
เขาคือสิทธิ์ดีเด่นอีก3 คนของเป่ยชาง หญิงสาวผู้นั้นชื่อปิงชิง อัจฉริยะจากเผ่าพูดน้ำแข็ง เผ่าพูดน้ำแข็งเลย ที่ไม่รู้จักหรือ คือเผ่าพูดน้ำแข็งที่ถูกท้าทายทั้งเผ่า จากมหายุทธลินต้องอันดับล่าง เขาว่าเผ่าพูดน้ำแข็งขอให้ภรรยามหายุทธกลับมาเป็นหัวหน้าเผ่า ดูไม่ออกเลยว่าสิทธิพี่จะชอบข่าวนินทา ข้าจะบอกเจ้าว่า ผู้หญิงคนนี้แข็งแกร่ง นั่นคือมู่ขุยหนึ่งในศิษย์ใหม่อีกคนที่โดดเด่นที่สุด ฮะยี่หยางหงเหรอ รู้จักกันหรือ คู่ปรับเก่าในด่านวิถีจิต มู่เฉินเจอกันอีกแล้ว ตัวหายนะที่เรื่องชื่อในด่านวิถีจิต เหตุใดจึงมีพลังขั้นกลางของระดับเทพได้ คิดไม่ถึงว่าพอไม่มีการปลุกพลัง พลังของข้าและเจ้าจะต่างกันมากเพียงนี้ เจ้าก็เป็นแค่พวกขี้แพ้ที่ทั้งเจ้าเล่ห์และชอบใช้วิธีสกปรก ระดับสูงกว่าข้าแล้วจะทำไม ข้าก็ชนะเจ้าได้ ได้ยินว่าเจ้าใช้พลังขั้นกลางของระดับเทพ เอาชนะสิทธิ์เก่าระดับผนวกสวรรค์ข้าเองก็อยากลองว่าเจ้าทำได้อย่างไร ฉะนั้นเจ้าต้องระวัง อย่าถูกซัดจนกระเด็นอีกแล้ว มุเฉินหยางหง นี่ไม่ใช่ที่จะสู้กัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้ามีบุญคุณความแค้นใด รอสะสางที่งานประชุมสิทธิ์ใหม่อีก2-3 วัน ดูว่าใครจะเป็นอันดับ1ของสิทธิ์ใหม่ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะเหมาะมาต่อกรกับหยางหง มู่เฉินเช่นนั้นไปตัดสินที่งานประชุมสิทธิ์ใหม่กันเถอะ เขตหอพักสิทธิ์ใหม่ ปราบวิญญาณเต็มเปี่ยม ที่นี่ซ่อนค่ายกลดวงวิญญาณขนาดยักษ์เหรอ สมกับเป็นสำนักเป่ยชางหลิง หอพักสิทธิ์ใหม่ สร้างอยู่บนค่ายกลดวงวิญญาณ พวกเราพักที่นี่ก็จะเลื่อนขั้นในเวลาอันรวดเร็ว ที่นี่คือที่พักในสำนักเป่ยชางหลิง ที่พักสิทธิ์ใหม่ คือค่ายกลรวมวิญญาณระดับ 4 ที่นี่เป็นเขตรอบนอกจึงไม่เสียเงิน ฮะ ถ้าอยู่เขตกลางก็ต้องจ่ายเงินเหรอ แน่นอนสิ ห้องระดับ 1ในพื้นที่เขตกลาง จะต้องจ่ายค่าวิญญาณ 2,000 ต่อเดือนทำไมต้องจ่ายค่าเช่าห้องอีก เพราะฉะนั้นค่าวิญญาณในสำนักนี้สำคัญมาก ในสำนักมีค่ายกลระดับ 400 กว่าแห่ง มีค่ายกลระดับ 5 60 กว่าแห่ง มีค่ายกลระดับ 6 20 แห่ง และค่ายกลระดับ 70 แห่ง กระทั่งมีค่ายกลระดับ 8 อีก1แห่งแค่ค่ายกลระดับ 6 ต้องใช้ค่าวิญญาณ 4,000 ต่อวัน คุณพระค่าวิญญาณสำคัญจริง แต่วิธีการได้ค่าวิญญาณในสำนักเป่ยชางหลิงก็มีอยู่มาก เขตอัศนีเป็นหนึ่งในทางเลือกที่ไม่เลว ใช้ค่าวิญญาณเพียง 500 ที่นั่นมีอัศนีชั้นฟ้านับไม่ถ้วน สามารถฝึกฝนพลัง พัฒนากายหยาบที่เหลือจากการฝึกฝนใช้หลอมรวมมุกอัศนีชั้นฟ้า ขายในตำหนักค่าวิญญาณได้ ราคาเม็ดละ 200 ค่าวิญญาณ นับเป็นที่ที่ดีต่อการฝึกฝน ส่วนหอพัก เมื่อฉันเจ้าจะพักระดับไหนหรือ ตอนนี้ข้ายังเหลือค่าวิญญาณอีก 6,000 กว่าเลือกห้องระดับ 1ที่มีปราณวิญญาณเต็มเปี่ยม เป็นผลดีต่อการฝึกฝน ไม่เช่นนั้น เราพักด้วยกันเถอะ สิพี่ ห้องในหอพักระดับ 1พักได้กี่คนเหรอ 2 คน เช่นนั้นข้าขอ1 ห้อง ๆ พี่มู่เยี่ยมไปเลย ลู่หลี เรามีเวลาฝึกฝนไปอีกหลายปี นับตั้งแต่ตอนนี้ เราจะไม่แยกจากกันอีก หอพักระดับ 1
ดูท่าแล้วข้าใช้ข้าวิญญาณนี้ได้คุ้ม ไปเถอะ ไปดูบ้านในอนาคตของเรา ช่างเป็นห้องรับแขกที่กว้างขวางหัวหน้าเรียกโม่หลิงกับซุนเอ๋อมาเที่ยวได้ สมกับเป็นหอพักระดับหนึ่ง ไป เราไปดูที่ชั้น2กัน ในห้องนี้ไม่เลวเลยจริง แค่มองก็รู้แล้วว่าห้องนี้น่ะเหมาะกับผู้หญิงพัก ลู่หลี ห้องนี้ยกให้เจ้า ข้าจะไปพักห้องชั้น1 ๆ เอาตามที่เจ้าว่า ลู่หลี เจ้ามาสำนักเป่ยช่างหลิง ข้าดีใจนะ ข้าก็เช่นกัน นับตั้งแต่วันนี้จะไม่มีใครหรือเรื่องใดมาทำให้เราแยกจากกัน จริงสิ ก่อนนี้ตอนข้าดูของที่แลกมา พบว่ามียาวิญญาณเทพช่วยให้เจ้าทะลวงระดับได้เม็ดละ 20,000 ค่าวิญญาณ มีของดีเช่นนี้ด้วยเหรอ ด้วยความสามารถของหยางหง คงรับมือไม่ได้ง่าย หากอยากเอาชนะเขาในงานประชุมสิทธิ์ใหม่ ช่วงเวลานี้จะต้องรีบเพิ่มพูนพลัง ข้าเชื่อว่าขอแค่วิญญาณเทพ1 เม็ดต้องช่วยเจ้าบรรลุระดับเทพขั้นปลายภายใน1 เดือนแน่ ส่วนความเสี่ยงจากพลังของยาที่ไม่อาจสกัด สามารถยืมอัศนีชั้นฟ้ามาสกัดให้เจ้าได้ ยาวิญญาณเทพเพิ่มพลังให้ข้าได้อย่างรวดเร็ว แต่ว่าตอนนี้ต่อให้เอาค่าวิญญาณของเรารวมกัน ก็ยังไม่พอซื้อมัน ข้ามีวิธีแล้ว ขอแค่ข้าได้เข้าสู่อันดับเทพใน10 อันดับแรก ก็จะได้รับค่าวิญญาณจำนวนไม่น้อย ใช่ ด้วยพลังในตอนนี้ของเจ้าต้องเข้าสู่10 อันดับแรกอันดับเทพได้ เพียงแต่การทำเช่นนี้เป็นการล่วงเกินพวกศิษย์เก่า ถูกมองว่าเป็นการเย้ยหยันต่ออำนาจพวกเขา หากต้องการแข็งแกร่งขึ้น ไม่ต้องสนใจความคิดผู้อื่น ในมหาพันภพนี้เดิมมีกฎเกณฑ์หมุนตามคนที่แข็งแกร่งเป็นหลัก ข้ารู้ แต่ไหนแต่ไรเจ้าก็ไม่เคยหวาดกลัว มีคนทะยานสู่อันดับเทพเหรอ ดูจากความแข็งแกร่งของพลังนี้ อันดับที่ได้ต้องไม่ต่ำแน่ มีคนโดดเด่น10 อันดับแรกควรขยับเสียที ถึงอันดับ4ได้จะดูถูกความสามารถนี้ไม่ได้ ฮะ รีบดู หมู่เฉินนั่นมาจากไหนกันน่ะ ได้ยินว่าเป็นศิษย์ใหม่ สิทธิ์ใหม่เหรอ ถึงกับเบียดโม่หลุนตกจากอันดับ3ในอันดับเทพ มู่เฉินผู้นี้ใจกล้าไม่น้อยเลย แต่ว่าต่อไปคงต้องสวยซะแล้ว นี่ได้ยินหรือยัง ด้วยนิสัยโง่ลืมต้องไม่ยอมหยุดง่ายๆมู่เฉินใจร้อนเกินไป โม่หลุนมู่เฉิน ในเมื่อเจ้าไร้มารยาท เช่นนั้นก็อย่าโทษว่าสิทธิพี่อย่างข้าสั่งสอนเจ้า ข้าอยากจะเห็นนัก ว่าเจ้าจะเก่งแค่ไหน ได้ค่าวิญญาณมาเท่าไหร่ 24,100 ซื้อยาวิญญาณเทพได้แล้ว ถูกไล่ลงมาเช่นนี้แล้ว 7 ล้าน แก่นโลหิตมังกรทะเลเหนือ มู่เฉิน เจ้าอย่าลืมคำสัญญาที่ให้ไว้
นี่ราคาไม่ถูกเลยนะ ขอแค่มีแก่นโลหิตมังกรทะเลเหนือนี่ข้าก็จะปลุกสายเลือดเลื่อนขั้นได้สำเร็จ และทำลายพันธนาการ วางใจเถอะข้าต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้แต่แรก เอาแก่นโลหิตมังกรทะเลเหนือมาให้เจ้า ดีมากข้าเชื่อใจเจ้า ตำหนักฆ่าวิญญาณ มูดเฉิน มูดเฉิน ฮะ แก่นโลหิตมังกรทะเลเหนือ เอามันมาให้ได้ เงียบหน่อยเถิดข้าจำได้นะ ไปเถอะเราไปซื้อยาวิญญาณเทพกัน ผู้อาวุโสข้าขอซื้อยาวิญญาณเทพ ยาวิญญาณเทพ1 เม็ดใช้ฆ่าวิญญาณ 20,000 ยาวิญญาณเทพ ผู้อาวุโส ค่าวิญญาณ 4,100อ๋อนางหนู เจ้าเป็นคนเผ่าเทพลัว เทพสวรรค์ลัวเป็นอะไรกับเจ้า ขอโทษด้วย ข้าบอกไม่ได้ มีอะไรเหรอ ไม่มีอันใด ได้ยาวิญญาณเทพมาแล้ว รีบไปฝึกฝนที่เขตอัศนีเถิดข้าต้องฝึกฝนที่ค่ายระดับ 5 แล้ว ในเมื่อนางยังไม่อยากพูด ข้าก็จะไม่ถาม ข้าในตอนนี้อาจจะไม่มีความสามารถที่จะช่วยเจ้า แต่ขอให้เชื่อข้า ข้าจะทำให้ตัวเองแข็งแกร่ง ข้าไปเขตอัศนีก่อน รอข้าออกมานะ เวลาของข้าเองมีไม่มาก ข้าต้องรีบฝึกฝนเช่นกัน 谁说万族生来就该分出个对错？谁说卑微的誓言就不能算承诺？那些笑过、吵过、不屑一顾的睫毛，何必太执着？要在苍穹榜上刻下我的名字，证明我曾经来过。